มีแต่งับแล้วตัวคอยเปียขึ้นนะPu Yeu Gna Yeu แม่นของมิงบ้านมิงเมืองก็เรื่องนับถือมาตั้งแต่ดนแล้วดนนานแล้วอันนี้ก็ต้องเป็นแบบนั้นมาตะกี้ถ้าพระเจ้าเกิดมาก็เห็นเสาเบสีแดงแบบนี้บ่ได้ดัดบ่ได้แปลงอย่างจักเม็ดเขาจะได้เห็นรุ่นแบบซิทอดปูตัวปูลงมา5ฮอดพอเราจนมา5เซนลูกตัวนี้จะเป็นจะได้เบิ่งเอานำเพิ่นประเทศได้ปฏิบัตินำเพิ่นไปตามนั้น Louang Prabang is an ancient city, with its history mixing in the swirling mists of time, with legends, stories, and myths. One of the most important of these, in Lao cosmogony, is the myth of Pu Yeu Gna Yeu, an ancient couple from a celestial origin, the mythic ancestors of the Lao, that look over and protect their descendants. They are an important link between the celestial deities and humans. The ancient couple repose out of sight for most of the year, but on one special occasion, the Lao New Year or Pi Mai Lao, they are awakened and invoked to participate in the celebrations, and solicited once again for their protection. This belief is still strong today, and not only in Louang Prabang but throughout Laos. จุดประสงค์ในการที่ว่าสิเอาเพิ่นออกมาลิ้นสงกรานต์ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเพื่อให้ทุกคนนั้นมีความอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ให้เพิ่นปกปักรักษา The founding origins of the legend lie embedded deep within the ancient village of Aham, situated between the flanks of the sacred mountain of Pu Sea and the purifying lustral waters of the Nam Can River. Here the tradition is rooted deep, and the village people are the bearers of the continuation of this symbolic cultural heritage. In Wat Aham, a small but eminently important temple, juxtaposed to the grand temple of Wat Visun, built by King Visun, is the repository of these legendary ancestors of the Lao people. แต่เก่ามันแปลว่าพวกส่วนใหญ่ก็เป็นไทยอาหามอภัยนี่แปลว่าเป็นอันเดียวกันเนาะแปลว่าเป็นอันเดียวกันว่ามันจุ่มเจือพี่น้องเสื้อซ้ายนำกันเนาะส่วนใหญ่หั่นนะวิสุนก็แม่น มีจากที่ผ่านมามีบ้านอาภัยกับบ้านอาหามร่วมกันที่ว่าเรื่องอันที่ว่าปกปักรักษาแล้วเป็นบ้านอาหามปกปักรักษาพอฮู้ป่วยอย่างนี้นี่ตั้งอยู่บ้านอาหามมาแต่ดึกดำบรรพ์แล้วเวลาที่ว่าอันพวกรับผิดชอบหัวเนาะรับผิดชอบหัวเทวดาดวงนี้ The duties and responsibilities of conducting the rituals for the celestial ancestors have been handed down in the same family bloodline, issued from the village of Aham, as explained by Nippon Simpali. 2 ปีในระยะนั้นเราแปลว่าพอเท่าเราเป็นกวนจำคันสิเว้าไปแล้วแปลว่าแม่นกวนจำพอเท่าซิมเป็นกวนจำโดยเฉพาะแล้วก็เราเป็นผู้เฮ็ดเวียกเกี่ยวพันกับฮู้ปูเหยื่อญาเหยื่อนี้ดังนั้นเราก็เมื่อ1968คันจื้อใดแปลว่าพอเท่าได้เสียเนาะเมื่อพอเท่าเสียไปแล้วก็แม่นต่อมาแล้วก็แม่นสืบทอดมาแม่นน้องสาวของพ่อเฒ่าชื่อว่าแม่เฒ่าเหือนเนาะที่ว่าเพิ่นได้
เป็นสืบทอดมาและก็อยู่ในนั้นฝ่ายกำกับผู้สายที่ว่าบริหารเรื่องเวียกผู้เหยื่อยาเหยื่อเนี่ยก็แม่นชื่อว่าลุงเพ็งเนาะอันนี้ก็แปลว่าแม่นได้มาระยะหนึ่งเนาะแต่ว่าอยู่น่ะมาช่วงระยะหนึ่งแต่ว่าต่อมาจากไม่เท่าเงินเสียแล้วก็แม่นไม่เท่าทองดีเป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็อยู่นั้นก็แม่นลุงเพ็งคือเก่าเนาะแล้วก็ต่อมาก็แม่นน้าแพงนี้คือลุงแพงนั่นแหละพ่อปู่ของเท่ากุดนี้เป็นผู้เอาสืบทอดมาแล้วก็อยู่ตรงนั้นเมื่อมาฮอดบรรดาพอเท่าแพงตายไม่เท่าทองดีตายต่อมาก็เป็นอันลุงทองวันเนาะลุงทองวันเป็นผู้อันบริหารเรื่องเกี่ยวกับปุริเยญาเยนี้แล้วก็อยู่ตรงนั้นเมื่อลุงทองวันตายไม่เท่าทองดีตายแล้วก็ต่อมาแล้วก็เป็นลูกสาวไม่เท่าทองดีเป็นผู้เฮ็ดเบียกเฮ็ดนั้นเรื่องทางพิธีเนาะการนั้นต่างๆแล้วก็อยู่นั้นก็เป็นสมานเท่าสมานก็พอของเท่ากูดนี้เป็นผู้ปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องผู้เหยื่อยาเหยื่อนี้เนาะจนมาถึงฮอดช่วงปีหลังนี้แล้วก็เป็นเท่าสมานนั้นเสียเนาะเสียชีวิตก็ต่อมาก็เป็นเท่ากูดนี้เนาะเป็นผู้สืบทอดจนมาถึงปัจจุบันนี้เนาะ The present master of ceremonies is Kut, who has come from this long family lineage in service of the ancestors. The continuation of the hereditary lineage is important as there are strict codes to be respected and ritual formulae for blessings and prayers to be pronounced that have been passed down within the family and learnt over many years of accompanying those of the preceding generation. This tradition carries great responsibility and also great honor. ตัวนี้จะมีแนวเข้มงวดคลัมแม่นว่าหนึ่งเขาได้เฮียนคำถ้วยพรที่ว่าไปฟ้อนอยู่วัดเชียงทองวัดไม้วัดถัดน้อยเนี่ยจะมีถ้วยพรให้สลองเยียบหัวเมืองห้างเมืองนี่สลองให้เพิ่นเขาจะได้คำของกินน้อยหนึงตัวนี้ตัวอย่างแม่นมากกับงูกินบ่ได้อันนี้เพราะว่าเขาจะได้เฮียนน้ำเพิ่นแล้วได้ซิกน้ำเพิ่นเราท่านนี่คนสปอร์ตแถวบ้านเขานี่จึงเข้าใดเราก็เฮียนให้เด็กน้อยรุ่นใหม่ซิบทอดขึ้นมาติ๊กๆแต่บ้านอื่นก็มาเข้าบ่ได้สปอร์ตในไทยบ้านเขานี่เพราะว่าจุ่มเจือจุดแถวอาหารนี้ Now, the foreannounced time has come. It is the last day of the old year, Sankan Pai, and Pu Yeu Gna Yeu are ready to rise. The ancestors awaken during 5 days over the new year before returning to their sleep. มื้อที่หนึ่งหั่นก็อันน่ะพิธีการเพิ่นก็มีอันมาเชิญเพิ่นออกจากฮีบเนาะลูกหลานหั่นก็บ่ได้ละฮีดมองบ่ได้ละของเศร้าแต่ละฟ้าแต่ละปีมือสังกัดสังขารหลวงก็ได้มามีผาว่านมีไก่มีอันดอกไม้ทูบเทียนมีวันพูมาอันเชิญเพิ่นออกจากฮีบจากอันน่ะโหงเพิ่นยิ่งไปเพื่อไปลิ้นบุญสงกรานต์ปีใหม่หั่นนะ To awaken the ancestors, a meal is first set out: 4 chickens, 4 trays of dessert, 2 bottles of white alcohol, and 4 red flowers. The master of ceremonies and guardian of the ancestors invokes the spirits and invites the couple to rise and participate in the New Year ceremonies. ไปทางไก่ทางรถทางยนต์ทางเหงื่อทางน้ำเขาจะห้องจมให้เพิ่นมาปกปักรักษาให้เดินทางตลอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขปลอดบอนทั้งที The ancient couple and their faithful animal friend, a lion called Sing Keo Sing Kam, rest dormant in 2 imposing chests suspended from the ceiling. อันฮู้เพิ่นอยู่ใดนี่น่ะอันนี้ก็เป็นอันหุ่นเพิ่นซื่อๆแต่ว่าตัวเพิ่นแท้ในบ้านเพิ่นอยู่พุ่นน่ะตาดกวงสีทำถึงเทิงพุ่นน่ะทำสุดๆดำออกบ่อพุ่นน่ะ The celestial couple are not dressed as princes, but with a costume composed of vegetable filaments, of hemp. The faces are painted red
signifying strength and energy, and have a strange resemblance to the villagers of our Ham village. เรื่องที่ว่ารูปจำลองของเพิ่นนี่นะเนาะที่ตามประวัติมาแล้วมันนักศิลปะนักศิลปินนี่จะตกแต่งขึ้นเพราะเพิ่นก็เป็นคือรูปคนนี้แกะสลักขึ้นมาเนาะแล้วมาประดิษฐานไว้นี้ไว้วัดอาหามนี่เฮ็ดห่อให้เพิ่นแหละแล้ววันนั้นมาเนาะประชาชนในบ้านนี่กับคนสิเชื่อถือแล้วแต่ว่าหน้าเป็นยังขาสีแดงปูเยอะยาเยอะนี่นะพวกอันนี้ข่มไม้เพิ่นว่านอเป็นปูเป็นหญ้าต้องมีเหือแหงแสดงออกข่มชี้แดงไปว่าเป็นเชื่อพลังของอันมวลชนเราแต่อันถึงหัวเป็นอันถาชี้น้ำเงินเนี่ยนะตัวพ่อนี่จะเป็นชี้น้ำเงินอะไรมันความหมายเป็นผู้ชายแต่งยังกระไดยังกระไดเงินคำเงินแต่ละแม่หญิงต้องแต่งต้องแปลงจึงให้มีความหมายอันว่ามีตองหูแล้วก็มีแต้มอันชี้คำนะแม่หญิงเป็นตรงรุ่นนี้แล้วนับชื่อแล้วตอนนี้มันเรื่องการจินตนาการของบุคคลที่เห็นอ่างเดียวเบิ่งหน้าปูเยอะๆก็คือชาวบ้านห้ามดิสินะหลักฐานที่ไปเชื่อมีความเชื่อบางทีอาจจะมีที่ว่ามีส่วนเนาะเพราะว่าผู้ที่สร้างนะบางทีเราจะเห็นเราคือหน้าเราบ่แล้วเราจะเป็นกวนจำมาบ่ลูกหลานเราออกมาเชื้อสายต่อกันมาอาจจะไปว่านั้นอาจจะเป็นไปได้ความอันนี้เป็นการสังเกตการเบิ่งมันเป็นของแต่ละระยะได้เพื่อเบิ่งเนาะมันมุมมองของแต่ละคนอันเนี้ย The costumes are then repaired to be ready for their arduous ordeal over the New Year celebrations. มาเส้นมาไหว้เพิ่นแล้วกันพวกลูกพวกหลานที่พวกที่เข้าอันน่ะเข้าฮูบเข้าหอยนั่นแหละเข้ามาเอาฮูบเอานั้นเพิ่นออกมาอนามัยมาล้างบ่สวยบนได้กันโปดได้คาดกันได้หยิบได้เซลเพื่อความมันน่ะจบงามนั่นแหละมันไปแห่ไปนั้นก็เพื่อความจบงามเลยไปแห่ผีได้เข้ากระดึงเอาคนเพิ่นนั้นคาดกันโปดหมดแต่ว่าเวียกอันนั้นเลยเป็นเขาผู้ชายคือไปเอาน้ำเทียงคือเอาฮูบออกเอานั้นออกนี่นะเป็นผู้ชายนี่เฮาเป็นหญิงเฮาไปจับบ่ได้ There are many legends surrounding this mythic couple. The first is how they saved the Lao people in Louang Prabang. In the ancient time, a huge vine had grown up from the earth to the sky, so great that the leaves cut out all the sunlight falling on Louang Prabang. มีเครือเข้ากาดใหญ่สูงขึ้นมามันมีแพรกิ่งการซากค่ะบดบังแสงตาเว้นถ้ามันบ่มีความแจ้งสว่างพ่อแม่ประชาชนนี่ก็ทุกอย่างอีก5กบ5กินได้ก็บ่ได้มีแต่ความหนาวเย็น The king asked if anyone could save the land and cut down the great vine. At risk to their lives, Pu Yeu Gna Yeu offered to cut it down. It took them 3 months and 3 days before the enormous plant could be felled, thereby saving the Lao people, who have been grateful and respectful of their great act ever since. ก็เพิ่นก็อันจารึกบุญคุณมาเท่าซุมือนี้ว่าไปทางใดก็ห้องมาเยอะกินเยอะไปเยอะนะห้องปูเยอะย่าเยอะเอาเดี๋ยวนี้นี่ On this last day of the year, elsewhere in the town, preparations for the passing of the year are carrying on. A special market, the Naolat, sells items that will be necessary for the ceremonies. There are flags painted with animals of the Lao zodiac, offerings of flowers, also living birds and fish for offerings, and even small figurines of Pu Yeu Gna Yeu. Back at the sanctuary of the ancestors, Pu Yeu Gna Yeu are preparing for their first task, collecting the sacred Nam Tiang water. This has to be taken in the Nam Can River at the mouth of the stream called Hui Mao. The procession leaves with a jar for collecting the water. แห่เพิ่นไปเอาน้ำเทียงอยู่อันน่ะคกผ้าบางนี่ไปบอนหั่นแล้วมันเป็นคกน้ำบ่รองบ่ไหลเด้มันเพิ่นมาเก็บรักษาไว้ไปตักมาไว้อันน่ะมือเอาผ้าบางลงแล้วเพิ่นเอาน้ำนี่ไปส่งผ้าบางน้ำเทียงเพิ่นห้องมันน้ำสะอาดน้ำบริสุทธิ์น้ำเพื่อมาไว้สะส่งผ้าบาง The
the water has to be taken deep down in the river, where the water is still and clear. The sacred water will be stored in their dwelling and wait for its propitious use during the New Year rituals. The sun rises on a new day. This is the Mu Nao, the day between years, belonging neither to the past year nor to the next year. All work is forbidden. At Aham Temple, however, the officials and an army of young helpers of Pu Yeu Gna Yeu are continuing their work. Inside the temple building, the dance routine of the Sinkeo Sinkam lion is being practiced. มันอยู่ในตำราของเพิ่นความถ้วยพรมีแต่ว่าซ่องเท่านี้ไปละเนื้ออยู่ปลายหิมพานต์จึงไปพอสิ่งแก้วสิ่งคำนี้อยู่จึงนำเอามาเฮ็ดเป็นลูกเป็นเต้า This is a privileged moment for the team to come together, for children and their parents to come and watch, and for the young adepts to perform and to train. These performances enable the team to practice before the exhausting procession later in the day, and is also an occasion for the experienced members to teach and train the youngsters of the next generation. In the afternoon of the Mu Nao, the second day of the New Year rituals, there is a very important event in the centre of the town. Pu Yeu Gna Yeu will lead the first of two processions, called Hei Vo. The team prepares the performers with their costumes. Then they leave for the procession. The cortege is led by Pu Yeu Gna Yeu and Buddhist monks. Then follow the people of the town and different ethnic groups. The rear of the procession is brought up by Nansang Khan, carrying her symbolic attributes. This first Hei Vo sees out the year and ascends the town, following a path from the symbolic south of the town at Tat Noi Temple, the tail of the city, to arrive at Sing Tong Temple, the head of the city, in the north. This is an occasion for the population to show their respect for the mythical ancestors. The people pour water onto the couple and splash water immoderately to obtain blessings for the coming year. People also take strands of their hair, which are believed to have marvelous properties. ถ้าว่าผู้ใดมาหดส่งไปแล้วอยากได้คนเพิ่นเอาให้คนเก่าให้เพื่อไปยังมัดแขนให้ลูกให้เตาอันเวลาให้กลางคืนอันนี้ก็เป็นความเชื่อของพวกเขาที่ว่าขับไล่พี่สร้างหนังไห้ที่ว่ามากวนแล้วเพิ่นปกปักรักษาปกป้องเขาเวลาเขาเดินทาง Another legend is how they saved the people from the great flood. The king of the heavens, Pu Yeu, was not pleased with the behavior of the humans and sent a great flood that submerged the whole earth. Pu Yeu Gna Yeu went up to the heavens to ask forgiveness. Pu Yeu granted their wish, and on returning to earth, wherever the old couple walked on the covering waters, at each step, firm ground appeared under their feet. The population then followed in their steps to safety.
Just before reaching Seng Tong Temple, the couple stopped at an ancient altar at Kili Temple to pray to the spirits of the north, at the head of the city. Once in the temple courtyard, a crowd quickly forms around them, and the rhythmic drum starts once again. Pu Yeu Gna Yeu dance for the crowd and exercise their powers. Their steps recall when they created firm earth from the flood waters. Hidden at an improvised altar, the master Pu Yeu Gna Yeu are placed in front of a meal. They have finished their work for the day. The master of ceremonies blesses and thanks them. The new year has arrived. This is called Sankang Kun. The population is fervent in making offerings on the first day of the year. They climb the sacred Pu Si mountain, making offerings of sticky rice and sweets as they go. Once they reach the top, they throw balls of sticky rice up to the stupa set on top of the mountain and pray for blessings in the coming year. Back at Aham Temple, the population of Aham and Apai villages come to give New Year blessings to Pu Yeu Gna Yeu. They offer sweet desserts and fruit to their beloved venerable couple. Then they gently adobe water onto the faces of the ancestors and onto the golden mane of the lion, Sinkeo Sinkam, in a similar ritual as that of pouring water over the Buddhas. The goddess rides her mount, surrounded by her 6 sisters, carrying the attributes of the goddess. While the chariot of Nam San Kan brings up the rear of the procession, Pu Yeu Gna Yeu are already about a kilometre in front, at the head of this long cortege. Once again, Pu Yeu Gna Yeu are honoured and splashed with water for blessing. On arriving at the south of the town, near the Tat Noi Temple, Pu Yeu Gna Yeu have the duty of praying to announce that they have come to the tail of the city. Back inside Tat Noi Temple, more rituals must be accomplished. First, the Master of Ceremonies offers Pu Yeu Gna Yeu food and thanks them for coming to bless the city.
He then invokes them to dance in front of the temple stupa for the crowd. As at Sintong temple the day before, they stamp the ground to affirm the solid dry earth and to crush the heads of the bad spirits. Sinkeo Sinkam is always by their side, dancing and swirling his mane, and clapping his jaws at the crowd, and at the children in particular. Pu Yeu Gna Yeu too are very playful. They love teasing the young children and people in the crowd. After the long procession, Pu Yeu Gna Yeu return back to their sanctuary. The performers are tired after wearing the heavy costumes in the hot sun, weighted down by the water splashing of the crowd to bless them, that impregnates the hemp hairs of their costumes and makes them very heavy. They have to rest, as there is yet another dance to perform this night. The costumes too are showing fatigue, with hemp hairs pulled out and parts of the costumes torn. The army of adepts repairs them, ready for the next performance. On this, the first day of the year, a special ceremony for the ancestors is performed inside the temple of Wat Visun. The population has already given their blessings in the morning. Now it is the Buddhist monks that proffer their blessings to the ancient couple. Once again, they will perform their famous dance. Followed by the tasting of sweet desserts that have been offered. Pu Yeu Gna Yeu are served by the ceremonial masters and also an army of young helpers. Inside the Aham temple building, a privileged moment is playing out with a dance routine of the Sinkeo Sinkam lion. It is a moment for the team to come together, for children and parents to come and watch, and for the young adepts to perform and to train. The experienced performers train and teach the youngsters and the next generation of dancers. Training the young generation is important for the continuation of the tradition. New members always start dancing with Sinkeo Sinkam. ส่วนซิ่งแก้วซิ่งคำนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าอันนั้นจะแห่งน้ำหนัก
หับน้ำหนักหลายกว่าเข้าซ่องคนเนาะแล้ววันผู้ที่เข้าฮูบสิ่งแก้วสิ่งคำนี่ต้องเป็นนั่นคนที่ว่าแข็งแหงแล้วก็ขิงที่เจ้าบนนี้จะน้อยนิดนึงเนาะว่าบาเจ้าสรุปขึ้นไปบนหัวเด้กันเฮาคือเฮาคนตุ้ยยาวที่เข้ากับการฝึกแอปฟอนนี่กันยากเรื่องการฟอนสิ่งแก้วสิ่งคำนี่แม่นเฮาจะเลือกเอาอันที่ว่าสาวนุ่มที่ว่ามีความห้าวหั่นเนาะมีใจมักแด้การฝึกแอปเฮาซ่อนนี่ก็เจ้าจะเข้าใจไว้แล้วก็เวลาอันแอปฟอนนะความถนัดอันเวลาเข้าฮูบเนี่ยคงพิจารณาสิ่งคำฟอนความถนัดของกระเจ้านี่แห่งเบื้องซ้ายหรือแห่งเบื้องขวาขันกระเจ้าแห่งเบื้องขวาก็เอาค่าเบื้องขวาขึ้นขันแห่งถนัดเบื้องซ้ายค่าเบื้องซ้ายขึ้นเนาะเวลาจับเขาก็มือจะซอดเข้าบนอันป้างเนาะแค่ซอกกระเจ้าจะจับวันนี้เราจะพึ่งใช่ไหมเพื่อให้อันบนคอนี่คนนี้พึ่งขึ้นมันงามเวลากระเจ้าตีกองผลฟอนกับต้องยืดไปที่ลงมาที่เนาะเราจะซ่อนให้รุ่นน้องกระเจ้าหูแบบนี้ยืดขอขึ้นเราก็คอยคดลงมาเวลากับขึ้นไปที่เราเอาลงมาสิเราจะบอกให้ทุกคนผู้ใดที่ว่าเข้ามาฟอนผู้อยู่ทางหัวต้องเฮ็ดแบบนี้ให้มันทึกจึงจะงามถ้าว่าฝึกบ่ได้เขาก็เอามาฝึกมาอยู่หั่น4 เทื่อ 5 เทื่อก็ซ่อนให้กระเจ้าจนจื้อพุ่นแหละแต่ละปีแล้วเขาได้ผ่านน้องนุ่งกระเจ้าเฮ็ดอย่างนั้นเนาะการฟ้อนฮูบสิ่งแก้วสิ่งคำนี่ก็เป็นลูกหลานของเพิ่นนี่เนาะต้องเป็นไทบ้านเฮาน้ำน้องของค่อยของเพิ่นนี้เอามาฝึกแอปที่ว่าผู้ใดที่ว่ามีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่ว่าแข็งแรงเนาะถ้าเป็นเจ้ามีใจมักแด้เขาก็เอามาฝึกแอปแล้วแต่ละปีก็ต้องได้มาฝึกแอปอยู่นี่หลังจากฝึกแอปเป็นแล้วก็ต้องได้สอนให้รุ่นน้องต่อไปจนกว่าจะเขาจะบ่มีแห้งเฮ็ดแล้วก็ต้องเป็นให้ผู้น้องขึ้นมาฟ้อนแทนตึมเนาะก็บอกเข้ามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังไปหยังบัดผู้หมดรุ่นนี้ไปแล้วก็ให้ฮู้ไว้ให้ฮู้ฮีตฮู้คองไว้มาได้ก่อนสิไปไปอันแฮวอก็ได้มาฝึกมาแอบกันอยู่หน้าห้อนี่แหละแอบให้พวกที่ว่าบ่เป็นหั่นให้เข้าอันฟอนซิ่งนะมันยากนะมันฟอนซิ่งหั่นแต่เข้าฮูปูยืนยืนแต่เป็นฟอนก็บ่ยากปานใดหัวนี้มันจะนักน้ำหนักหั่น20 กิโลผู้บ่แข็งแรงแต่เข้าบ่ได้เข้าไปเขาเจ้าต้องการแค่แบบนี้มือซ่องมือนึงนี่ซอดเข้าลุมมือนึงซอดเข้าถึงเพื่อว่างับอันเป็นดังกับอันนี้เจ้าบ่แข็งแรงมันก็บ่ดังขอแต่กอกน้อยเดียวนึงได้เจ้าต้องแข็งแรงแท้จะมือนึงซอดทีนี้ฟ้อนไวๆเอากับไหลเด็กน้อยเพิ่นว่าไหลพี่ไข้พี่หน้าว่าซั่นพูดเด็กน้อยมักเจ็บมักเป็นเราข้าพเจ้าก็เป็นผู้หนึ่งที่ว่าเข้าลิ้นสิ่งแก้วสิ่งคำซึ่งว่าในการเข้าลิ้นนี้จะหนักหลายเนาะหนักพอสมควรเพราะว่าประชาชนได้หดส่งนำเพิ่นเวลาเข้าลิ้นเขาก็มีจังหวะในการลิ้นแล้วก็เรื่องข่มฮ้อนนี่ก็ฮ้อนหลายทั้งฮ้อนทั้งหนักเห็นดีเพราะว่าเขาเบิ่งออกจากปากเวลาเขาฟ้อนเขาจะงับปากเพิ่นงับกับเข้ากับจังหวะเสียงกลองมาฮอดขั้นตอนวิธีการฟ้อนผู้ใหญ่เยอะๆเนาะที่ว่ารุ่นเขาเป็นรุ่นอายเนี่ยต้องได้สอนให้รุ่นน้องให้กระเจ้าฮู้เข้าใจว่าวิธีการเฮ็ดได้เวลาเขาเข้าฮูบแล้วเวลาเพิ่นฟ้อนเนาะตัวผู้นี่จะยกแขนสิขึ้นเนาะประมาณเขาย่างฟ้อนไปประมาณ5 วินาทีแล้วเปลี่ยนเบื้องซ้ายยกเบื้องนี้อันนี้เป็นท่าของเพิ่นฟ้อนเนาะย่าก็คือกันที่ว่ายกเบื้องซ้ายเบื้องขวาคือกันที่ไปอันนี้รุ่นน้องต้องจื้อเหมือนว่าเป็นจะย่างไปละล้านเขาย่างไปแล้วยกเวลาฟ้อนนะยกเบื้องซ้ายแล้วก็ยกเบื้องขวาขึ้นขั้นตอนเฮวอออกจากแต่อันตลาดมืดอันแถวตลาดมืดไปฮอดไปเชียงทองเนาะการเฮวอนี่ก็ยากอยู่หนักอยู่เพราะเจ้าหดน้ำลายเนาะเพราะส่วนหดน้ำลายก็หนักอยู่แต่สิประมาณหนักทางฮ้อนเปน้ำหนักนั้นก็ประมาณ30 โลบ่วิดเลยเนาะ30 โลขึ้นเมื่อย
ตำหนักที่ว่าเฮานุ่งเครื่องเพิ่นเราคนหดน้ำตื่มหนักทั้งหนักทั้งฮ้อนแหละแต่ว่าก็ต้องได้อด เอาอันวิธีเรื่องเนาะอันนึงมามันการฝึกแอปนี่ทุกคนต้องมีความต้องมีต้องแข็งแรงสุขภาพต้องแข็งแรงเพราะว่านี่เข้าหูบนี่น้ำหนักเฮาเวลาก็เจ้าหดน้ำหนักอยู่แล้วเนาะนี่ก็ต้องเอาประมาณสำนี้เนาะหน้านิดหนึ่ง The masks and costumes also have to be repaired and kept in condition, and this is another job shared by the team members. เกี่ยวกับเรื่องหูบผู้เยอะญาเยอะเนาะเฉพาะคนนี้ขันท่าว่าฮักมีการลุยเฮียนเนาะเพราะว่าประสนนี่หดน้ำไล่แล้วมันก็มีการโดกการพุยเนาะเฮาก็ได้มีคนปานแก้วนี้มาเสริมใส่เพื่อให้มันสวยสดงดงามขึ้นเนาะเรื่องหูบใบหน้าของเพิ่นแท้ก็เป็นคงเดิมเพราะเฮาจะบ่ได้ตกแต่งอย่างนี้เพราะมันเป็นของเพิ่นอนุรักษ์ไว้ของเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบใดต้องเป็นแบบนั้นคือเก่าหน้าสีแดงของเพิ่นน่ะคันว่ามันเศร้าหลายเฮาก็ได้ทาสีใหม่ให้เพิ่นคืนขออนุญาตวัดกับเพิ่นเฮาก็ทาซ่อมแปลงใหม่ให้เพิ่นคืนให้สวยสดงดงามคือเก่านั่นแหละเนาะ The apprentices learn to take the place of their elders for all of the tasks, thus ensuring continuity. มื้อนี้ก็ได้มาเรียนทักเวลาไปปีใหม่เพิ่นหดน้ำเนี่ยมีคนดึงคนข้อไปกะลุยกะเฮียนไปตามการเวลาแล้วก็ได้มาเสริมมาปรับมาแต่งขึ้นให้งดงาม The cycle of learning and passing down of knowledge has been handed down from generation to generation and continues onwards into the future. ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะก็ได้เป็นทหารของปุยญาเยอะที่ว่านุ่งเสื้อสีแดงหรือว่าสีเขียวสีแดงการเรื่องเนาะหรือว่าสีแดงการสีฟ้านุ่งเครื่องเพิ่นตะกี้นะตอนอายุ 8-9 ปีนะแต่ละปีเดือน5ก็เป็นได้ไปแห่วอลก็เป็นทหารอารักขาทางข้างเพิ่นนั่นแหละเนาะหลังจากเฮาอายุใหญ่ขึ้นมาเป็นวัยรุ่นแล้วรุ่นพี่อายเพิ่นก็เจ้าก็ได้เรียนให้เกี่ยวกับการเข้าฮูบฟ้อนผู้เยอะๆนี้เนาะหลังจากเขาเข้าไปแล้วเวลาของฟ้อนนั่นนะรุ่นอายก็เจ้าจะบอกว่ายกมือเบื้องซ้ายขึ้นแล้วก็ยกมือเบื้องขวาขึ้นมันต่ำมันสูงบ่งามแล้วก็เจ้าจะมีวิธีซ่อนให้หมดเนาะก็ได้ขออนุญาตบัดกับนำเพิ่นได้เฮ็ดที่ว่าบ่ทึกบ่ต้องเฮาก็ได้ขอโทษขออภัยเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็ได้เรียนการถ้วยการสวยนะเพิ่นฮ้องการสวยเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นฮ้องว่าคำว่าถ้วยพรนั่นแหละเนาะสมมุติว่ามือแห่วอเนาะผู้อย่างนุ่มอย่างน้อยก็เจ้ายังมีแห้งอยู่นะเฮาจะให้ก็เจ้าเข้าแห่ไปก่อนหลังจากไปไว้ครอบเพิ่นแล้วฟ้อนแล้วบัดนั้นเฮาจะเป็นผู้เข้าต่อเพราะว่าเฮาจะเป็นผู้เว้าคาถาของเพิ่นเนาะการสวยของเพิ่นเนาะเพราะว่าผู้เข้าฮูบทุกปูนี่ต้องได้ฮู้หลังจากเฮาฟ้อนเฮียนเป็นแล้วรุ่นใหญ่เพิ่นที่ว่าเฒ่าแก่ชราไปแล้วเพิ่นก็สิทธิ์ให้เฮานี่สิทธิ์ซ่อนต่อรุ่นน้องต่อไปนะจนกว่าจะว่าเดี๋ยวนี้กับอายุประมาณ50ปีแล้วเนาะที่ว่าได้เข้าฮูบฟ้อนนำเพิ่นมานี่เรื่อยๆมาจนฮอดเดี๋ยวนี้ก็อายุ50ปีแล้วคือเข้าฮูบฟ้อนนี่เนาะผ่านมา 4-50 ปีหลังที่ว่าเฮาเคยเห็นรุ่นอายก็เจ้าได้ปฏิบัติมาเนาะเฮามาสืบทอดเพิ่นเฮาก็ได้ปฏิบัติคือทุกมื้อนี้จนถึงทุกวันนี้แหละตั้งแต่กี้จนถึงเดี๋ยวนี้เฮานี่อายุแก่ไปเพิ่นแล้วก็ให้รุ่นน้องเพิ่นแหละที่ว่าได้ถ่ายทอดบทเรียนนำเฮามานะให้เขาเจ้าไปสืบทอดต่อไปอีกตึมรุ่นต่อรุ่นไปจนกว่าจะแบบว่าเฮาเฒ่าแก่หมดไปเพิ่นแล้วรุ่นน้องก็จะเฮ็ดแบบคือแบบข้าพเจ้าเฮ็ดนี่แหละต่อไป 7-8 ปีที่ได้มาเรียนรู้บนเรียนจากรุ่นอายเบิ่งจากที่เขาเจ้าผู้ใหญ่เขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดตามเขาเจ้าแนะนำตั้งแต่แรกๆก็เริ่มมาเป็นทหารก่อนแล้วก็ย่างเป็นอำเภออันนั้นแล้วก็มาได้มาแบก
กองเวลาฮอดโมงก่อนที่ไปแล้วก็มารวมนำเพิ่นอยู่นี่แบกให้แบกกองไปนำเพิ่นไปตักน้ำเที่ยงไปแห่ปีใหม่แห่วอก็ค่อยกับมีหน้าที่แบบแบกกล่องกับตีกล่องยางแห่ไปนำเพิ่นปัจจุบันนี้เนาะน้องก็ยังเป็นทหารรุ่นน้อยอยู่เนาะถ้ารุ่นอายเห็นว่าดุมันสุขภาพแข็งแรงเนาะรุ่นอายก็จะสิทธิ์สอนให้เหียนฟ้อนปูเหยงยางเหยอแบบรุ่นอายถ้าน้องเป็นแล้วน้องจะได้ถ่ายทอดบทเรียนให้รุ่นน้องต่อไป Central to the upkeep of the tradition of Pu Yeu Gna Yeu is the care of the house where the ancestors sleep and the conducting of the blessing ceremonies. This has been handed down through many generations. เรื่องการสืบทอดจากอันห่อปุญญนี่แมนพอนี่แมนจะได้สืบทอดจากพอของพอตืมพอของพอตืมจนมาฮอดเส้นลูกนี่ประมาณรุ่นที่8นี่แหละค่อยมาฮอดนี่นะปีใหม่เดี๋ยวนี้ประมาณ 5-6 ปีมานี้ก็บ่ได้เข้าฮูเพิ่นแล้วเนาะจะได้มาเป็นผู้รับผิดชอบต่างหน้าแทนพ่อผู้ที่เสียไปหั่นแม่นว่าจะได้ออกมานี่แม่นไปครอบคอยห้างเมืองหัวเมืองให้เพิ่นเนาะตามฮิตตามคองแล้วก็ได้ตีกลองให้เพิ่นฟ้อนลิ้นหับอวยพรปีใหม่แต่ละวัดอยู่วัดเชียงทองกับวัดทัดน้อยกับวัดปะข้ามนี่ขน้อยสมัยตอนพอบ่ทันเสียเนาะปู่พ่อของพ่อหั่นบ่ทันเสียหั่นแม่นลุงแพงผงสวรรค์เนาะเราได้รับผิดชอบเรื่องห่อนี่แล้วพอปูนเสียเรามันพอนี่ได้รับแทนแล้ววันนี้หมดบุญพ่อไปแล้วก็มาต่อใส่ลูกแบบอันนี้แม่นผู้ซื้อตระกูลนอแน่งของเพิ่นนี่ตอนตะกี้นี่ก็บ่เคยขึ้นมาดอกห่อนี่นะขี้ยานสมัยตอน8-9 ปีหั่นน่ะแต่ว่าพอผ่าขึ้นมาเราจะเรื่องเราฮู้เราบัดนี้ก็เริ่มบ่ยานเพิ่นเลยมาเป็นผู้รับผิดชอบแทนพ่อเดี๋ยวนี้พ่อเสียไปแล้วตอนท่านพ่อบ่ทันเสียนี่เพิ่นจะมาฝึกแอปให้เฮาเนาะขึ้นมานำเพิ่นแต่ละมื้อมาฮ้อนี่นะเพิ่นมีเวียกมาว่าแล้วได้มาเบิ่งนำเพิ่นฮอดยามเดือน5สิเพิ่นจะได้มาสอนให้เฮาทบิดเฮาวันนี้เป็นทหารขั้นเริ่มต้นนี่เป็นทหารก่อนทหารแล้วก็มาแบกน้ำเที่ยงแล้วก็มาแบกกองแล้วก็วันนี้เริ่มมีเหือมีแห้งขึ้นมาแล้วก็เริ่มอายุ17-18 ปีแล้วก็เริ่มมีเหือมีแห้งแล้วก็เข้ากลซิ่งแก้วซิ่งขำหั่นเข้ากลซิ่งแล้วมันก็ขึ้นหัวซิ่งขึ้นเหียนฟ้อนมันเพิ่นก็เหียนฟ้อนให้เหียนฟ้อนแล้วมันก็ไปเหียนคำถ้วยพรนำจากพอสอนให้แล้วก็เป็นแล้วก็ได้เข้าฮูบใหญ่วันนั้นเข้าปูเหยอเยอะเดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นผู้รับผิดชอบแทนพ่อห่อนี่ก็เลยได้ฝึกให้อันทหารเด็กน้อยผู้ที่มีเหือมีแห้งนี่เข้าเหียนซิ่งฟ้อนซิ่งให้เป็นแล้วก็ใช้ในอนาคตข้างหน้าพุ่นแหละเพื่อว่าผู้ที่ใหญ่ไปนั้นบ่มีเหือมีแห้งแล้วก็ให้เด็กน้อยเข้าแทนหลังจากพอบ่ทันเสียหั่นพอได้สอนให้ลูกบัดนี้พออันที่เสียไปแล้วก็ลูกนี่ได้สอนให้คนรุ่นต่อไปตื่ม Today is the 5th and final day of the awakening of Pu Yeu Gna Yeu, and the ancient couple will return to their sacred dwelling and go back to sleep. มื้อนี้เป็นมื้ออันเสริญมื้อสุดท้ายของปุญญ์ที่ออกมาลิ้นบุญสงกรานต์ปีใหม่ลาวจะได้อันเสริญเพิ่นเข้าฮีบพักผ่อนมื้อนี้ก่อนที่เอาเข้าก็ต้องมีบรรพู2 วันไก่4 โตพระว่าน4 ผาเหล้า2 แก้ว8 โมงเช้าของมื้อนี้เนาะจะได้ไปอันเสริญเพิ่นเข้าฮีบตอนเอาออกนี่ก็แม่น8 โมงเช้าตอนเอาเข้าก็เป็น8 โมงเช้าคือเก่าหมดนี่ All of the rituals that they must carry out have been accomplished. A new year has returned, and they have given their blessings and promise of protection to the Lao people for another year. The tradition has been perpetuated, and Pu Yeu Gna Yeu's army of young adepts continue to love and dedicate their support to these everlasting mythical ancestors.